ชีวิตของเรามันก็มีแค่นี้แหละทำในสิ่งที่ชอบพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำแค่นี้มันก็โคตรจะมีความสุขแล้วความสุขมันไม่จำเป็นต้องไปหาไกลๆมันอยู่ใกล้ตัวเราการที่ได้อยู่กับคนที่เรารักได้ดูแลพวกเขาเห็นรอยยิ้มของพวกเขาทุกวันบอกเลยเล่นโคตรจะมีความสุขเลย